วัสดีค่ะโอเคสวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้มีคนมาดูอยู่กลุ่มๆนิดหน่อยแล้วนะคะถ้าได้ยินเสียงยังไงอะไรยังไงแบบสามารถบอกมาได้เลยนะคะไม่ได้เจอกันนานมากเดี๋ยวขอแนะนำตัวเองนิดหนึ่งก่อนนะคะก็คือแอ้นะคะเป็นหนึ่งในทีมของ Backcom ที่วันนี้จะมาเป็น Moderator นะคะแล้วก็เราจะเริ่มกันด้วยเอ่อซีรีส์แบบกลุ่มๆนิดหนึ่งคือเป็น Suffer Series ที่เราอยากจะชวนแบบ alumni ที่เคยใช้ชีวิตอยู่ที่อังกฤษแล้วก็เอ่อสามารถแบบเหมือนลองทำนู่นทำนี่มาแชร์กันอย่างเงี้ยอ๋อได้ยินชัดสวัสดีค่ะโอเคก็โอเคกลับมาสู่ Suffer Series เนาะว่า Suffer Series คืออะไรเดี๋ยวเกริ่นให้คร่าวๆก็คือแบบตามชื่อคือเราจะชวน alumni ที่มีประสบการณ์ที่อังกฤษอะค่ะมาลองแชร์กันว่าแบบเรื่องอะไรที่เขาแบบเป็นเรื่อง insight ที่เขา suffer ที่เจอตอนที่เขาใช้ชีวิตอยู่ในที่พักเนาะ คือเรื่องแบบการใช้ชีวิตแบบ in general ทั่วไปอาจจะมีคนมาแชร์เยอะแหละแต่ว่าจะมีเรื่องเกี่ยวกับที่พักที่แบบมันเป็น insight ที่บางทีถ้าเราไม่ไปอยู่อย่างเงี้ยเราอาจจะไม่รู้ซึ่งตรงเนี้ยก็เลยคิดทางทีมก็เลยแบบว่างั้นเราจัดเป็นแบบ Suffer Series เราชวนพี่ๆ alumni แต่ละคนมาลองแชร์เรื่องเล่า suffer ของเขาในแต่ละมุมกันซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะเริ่ม EP แรกเป็นแบบจ่ายเงินตั้งแพงเดินตะแคงเข้าห้องเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการเดินตะแคงของพี่หวานจะเป็นยังไงแล้วจ่ายเงินแพงนี่มันประมาณเท่าไรนะคะซึ่งก็เดี๋ยวเราจะชวนวันนี้ชวนพี่หวานมาคุยกันนะคะว่าประสบการณ์การอยู่ Student Accomm เป็นแบบโอ้โฮห้องเล็กแออัดไม่สะดวกสบายที่ต้องเดินตะแคงเข้าห้องเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวชวนพี่หวานเข้ามาเลยดีกว่า สวัสโอดีเค ค่ะสวัสดีค่ะหวาน สวัสโอเค ดีทุกคนนะคะขอบคุณมากๆเลยเดี๋ยวให้หวานแนะนำตัวนิดหนึ่งก่อนได้ค่ะสวัสดีค่ะทุกคนชื่อหวานนะคะก็ตอนแรกเนี่ยก็คือจบโทอยู่ที่อังกฤษนะคะจากที่Roehampton University อยู่แถว Hammersmith แล้วก็ตอนนี้ก็คือ stuck อยู่ที่อังกฤษเพราะว่าแต่งงานอยู่ที่นี่แล้วก็ทำ back home นะคะแล้วก็ธุรกิจส่วนตัวเล็กๆน้อยๆอยู่ที่นี่ค่ะ โอเคค่ะโอ้โฮใช้คำว่า stuck อยู่ไม่ใช่ก็คือเราแบบเขาเรียกว่าอะไรเอ็กซ์พอร์ตส่งนอกไปเรา แล้วก็คือ export ส่งมาแล้วใช่แต่งงานอยู่ที่อังกฤษณตอนนี้ก็คืออยู่ที่อังกฤษแล้วก็จะอยู่อังกฤษไปยใช่าวๆเลยเนาะยาวๆเลยตอนนี้ก็อยู่มาโอเค7-8ปีแล้วค่ะโอเคแล้วก็พี่หวานก็จะเป็นหนึ่งในพี่ๆที่จะช่วยดูน้องๆด้วยแล้วก็สแตนด์บายอยู่ที่อังกฤษด้วย ใช่โอค่ะเคค่ะได้อีกนิดหนึ่งตอนนี้อยู่อังกฤษแล้วก่อนหน้านี้แล้วกันเป็นประสบการณ์แบบเรื่องที่จะแบบ Suffer Series ที่จะมาเล่านี่คือเป็นประสบการณ์ช่วงไหนอะไรยังไงบ้างคะก็ช่วงปีแรกที่มาอังกฤษเลยก็คือแบบมาเรียนโทอยู่ที่นี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตอนนั้นก็คือแบบหาที่พักเองอะไรเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลือกที่พัก Student Accom เพราะว่าคิดแค่ว่าแบบไม่อยากตื่นเช้าแล้วมันอยู่แบบติดกับมหาลัยเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็คือเอาจริงๆก็เลือกจากเบสจากอันนั้นก่อนอย่างอาแรกโอเคได้อือฮึงั้นมาเราเริ่มเข้าสู่ช่วงแรกของ Suffer Series Suffer Series เราจะไม่ใช่การคุยไปเรื่อยๆเข้าสู่ช่วงแรกเลยแล้วกันโอเคช่วง Pop Quiz คือถามเร็วตอบเร็วค่ะโอ๊นียได้้ เลยมาค่ะ sound effect เองโอเคถามเร็วตอบเร็วจะมีเวลาคำถามค่ะเมืองที่เที่ยวที่สุดใน UK ชอบบาสค่ะ ชอบบาสร้าน Fish and Chip ที่อร่อยที่สุดโอ๊ยไม่ค่อยได้กิน Fish and Chip เลยอะอันเนี้ยไม่ได้เลยอะแต่โอเคถ้าร้านอาหารข้ามไทยได้ได้เรื่องที่น่าอายที่สุดตอนอยู่ลอนดอนนั่งห้าที่สุดที่อยู่ลอนดอนขึ้นรถเมล์ผิดสายแล้วก็แบบไปสุดสายแล้วก็ไม่มีใครแล้วเขาบอกว่าให้เราลงได้แล้วตอนเที่ยงคืน อ๋อโอเคไปต่อนอนหรือเที่ยวในวันหยุดนอนนอนเป็นสายนอนสถานที่ที่ชอบที่สุดตอนอยู่ที่อังกฤษตอนที่อยู่อังกฤษเหรอสถานที่ชอบที่สุดก็น่าจะเป็นบาสแหละเพราะว่าไปแล้วเราชอบโอเคค่ะขอบคุณค่ะ ถ้าไม่ทำสิ่งนี้อะไรถือว่าไปไม่ถึงอะไรเอ่ที่ต้องอทขึ้น London Eye ำเออคือ London Eye หมดเวลาโอ้โฮขอบคุณค่ะอันนี้เราเป็นแบบเหมือนเป็นถามแล้วเขาเรีตอบเร็วจยกว่าเป็นริงเป็นIce Break ถามเร็วตอบเร็วแบบๆสั้นๆประมาณ1นาทีก่อนที่อืมเดี๋ยวเราจะไปเข้าแบบSuffer Series เพราะว่าวันนี้เราจะเป็นการไลฟ์กันแบบแค่15นาทีสั้นๆเนาะโอเคค่ะงั้นเข้าสู่ช่วงนี้เลยดีกว่าช่วงจริงจังที่เป็นช่วงพีกของเราคือ Suffer Series ไหนหวานลองเล่าประสบการณ์ Suffer หน่อย
ได้ก็คือตอนปีแรกที่มาอังกฤษใช่ไหมเราก็คือแบบต้องหาที่พักเองอะไรอย่างเงี้ยก็คือตอนนั้นไม่มีแบบบริการ Backcom อะไรอย่างเงี้ยเราก็ลองหาข้อมูลเองแล้วคือแต่ตอนนั้นน่ะเรารู้ตัวว่าเราอะเป็นคนไม่ชอบตื่นเช้าก็คืออยากจะแบบหาที่พักที่มันใกล้ที่สุดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตอนนั้นก็คือเหมือนมันมี Student Accom ของมหาลัยเลยเนี่ยแหละมันเปิดใหม่สำหรับแบบคนที่มาอยู่แบบปี1หรือว่าคนที่มาอยู่ Master Degree ก็คือเป็นเด็กใหม่อะไรอย่างเงี้ยเขาสามารถให้เราไปอยู่ได้ เราก็เลยแบบเลือกที่นี่เพราะมันอยู่ติดมหาอืมลัยทีเนี้ยราคาตอนนั้นน่ะรู้สึกจะแบบประมาณแบบ1,500ปอนด์รวมทุกอย่างอืมซึ่ง1,500ปอนณด์ต่อตอนนั้นน่ะ1,500ปอนด์ต่อต่อเดือนเดือนต่อเดือนแล้วก็ตอนนั้นน่ะมาในเรตราคาแบบ50บาทอะเรตตอนนั้นอยู่ที่50บาทก็แบบอืม70,000ได้อะก็แพงแต่ว่าก็รู้สึอืมกว่าโอเคไม่เป็นไรก็ตอนนั้นคิดว่าสิ่งที่ตอบโจทย์ที่สุดก็คืออยู่ใกล้อยู่ใกล้มหาลัยแล้วพอเรามาถึงเว้ย เราก็แบบตกใจมากเพราะว่าที่พักอะมันเป็นแบบน่าจะแบบ15ตารางเมตรได้อะคือมันเป็นห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นห้อง en suite ก็คือแบบคิดดูแล้วกันแบบห้องมันเล็กอยู่แล้วใช่เปล่าสี่เหลี่ยมอื15ตามรางแล้วซ้ายมือก็คือต้องเป็นห้องน้ำคือมันต้องมีพื้นที่สำหรับห้องน้ำแต่มันก็เล็กมากตรงไปนิดหนึ่งขวามือจะเป็นโต๊ะทำงานเล็กๆ ซ้ายมือเป็นเตียงซึ่งเตียงก็คือแบบเล็กมากเป็น Single bed เราอะไม่ได้เป็นคนตัวใหญ่อะไรมากมายก็คือสูง150แต่คือเตียงอะมันนอนได้สักแบบเราคนหนึ่งกับอีกนิดหนึ่งของเราอะคือแบบอืมนิดๆคือเรียกได้มันจะง่ายๆคือว่าเอดิ้นไม่อได้อะใช่ คือถ้าเป็นคนนอนดิ้นก็คือใช่นิดหนึ่งก็แล้วตกเตียงแล้วตอนแรกวันแรกที่เอาของมาคือก็ถือของมาประมาณ2กระเป๋าใช่เปล่า2กระเป๋าใหญ่แล้วก็แบบโอ๊ยตอนแรกก็แบบไม่เป็นไรมันก็อาจจะยังมีพื้นที่ให้เราเดินได้นิดหนึ่งตอนนั้นน่ะจำได้ว่าแบบลองเดินกับเพื่อนดูว่าแบบมันใหญ่ขนาดไหนอะความความความกว้างอะน่าจะแบบถ้าเดินน่าจะแบบ5ก้าวใหญ่ๆถ้าความยาวอะน่าจะสักแบบ7ก้าวใหญ่ๆแต่คือแบบ มันเล็กอะมันเล็กวันแรกที่ไปยังไม่ได้มีของออกยังไม่ได้แบบเอาของออกมาก็ยังรู้สึกว่าแบบมันอาจจะมีพื้นที่ให้หายใจนิดหนึ่งไม่เป็นไรแต่พออืเราเอามของออกมาแบบจัดอะโอ๊ยคือแบบมันมันแบบคือกลายเป็นแบบว่าพื้นที่แทบเดินแบบไม่มีอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็ตอนนั้นเวลาเพื่อนมานอนที่ห้องก็คือแบบเราก็ยังแบบมีเพื่อนอยู่ที่นู่นอะนะเขาก็แบบมานอนอย่างเงี้ยเราก็คือแบบต้องนอนบนพื้นแล้วคือแบบ มันลำบากมากอะมันไม่สบายเลยใช่แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเราจ่ายแพงนะเพราะว่าพอเราได้คุยกับเพื่อนเราที่เขาแบบมาอยู่แล้วเขาแบบไม่ได้อยู่ Student Accom อะคือรายเดือนของเขาคือแบบถูกกว่าเราแล้วเราได้ห้องที่มันแบบใหญ่กว่านี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อืมจากประสบการณ์อีกอันหนึ่งก็คือว่าเราจำได้ว่าแบบใครที่มาอังกฤษอะจะรู้เลยว่าแบบอากาศอะจะเกรย์จะแบบอืมเหมือนแบบฝนตกอะไรอย่างงี้ใช่เปล่า แล้วเราจำได้ว่าแบบเราอะอยู่คนเดียวในห้องเล็กๆสี่เหลี่ยมอันนั้นแล้วเราก็แบบนั่งร้องไห้เพราะเรารู้สึกว่าแบบมันไม่มีอะไรเลยคือนึกออกเปล่าแล้วStudent Accom ที่เราอยู่อะคือมันไม่มีส่วนกลางไม่มีอะไรเลยอะคือแบบมันคือไม่มีห้องส่วนกลางด้วยเหรอไม่มีส่วนกลางด้วยใช่ใช่ก็คือแบอืบในม ห้องแล้วก็มีแชร์ Kitchen กับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ประอ๋อมาณนั้นคือแบบพอเป็นโอ้โฮแสดงว่าจ่ายแพงมากๆจริงๆเพราะเป็น1คือเป็น En-suite ด้วยใช่อย่างของเราอะเราอาจจะจ่ายประมาณใกล้เคียงกับหวานแต่เราได้เดี๋ยวนะเราเป็นวีกละ350ถ้าวีกอืละม350มันคือเท่าไรวะเดี๋ยวนะคะวีกละ350คูณ4อ๋อมันคือ1,400อะเราจ่ายใกล้เคียงกับหวานแต่เราได้เป็นสตูดิโออ๋อที่มีส่วนกลางซึ่งการที่จ่ายแบบเกือบ70,000 1,500แล้วไม่มีส่วนกลาง ไม่มีส่วนกแล้วเป็น ลาง En-suite ที่เออต้องแชร์ครัวอีกใช่มันคือความโหดร้ายที่แท้ใช่มากๆอะเราว่าที่มันแพงเพราะว่าคือมันปีนั้นเป็นตึกใหม่แล้วปีแรกที่เราแบบอืเป็นมคนแรกที่ย้ายไปอยู่ห้องนั้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เลยแบบรู้สึกว่าแบบเสียดายเงินมากถ้ารู้อย่างงี้อาจจะแบบไปอยู่กับเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หารกันน่าจะดีกว่าแล้วก็ไม่เหงาด้วยคืออังกฤษอือะเหงามแล้วแบบมาเจอห้องสภาพแบบเล็กเล็กมากๆจริงๆอะแล้วมันก็ยิ่งทำให้รู้สึกอึดอัดอะ รู้สึกอึดอัดไม่ค่อยสบายตัวแล้วแบบมันก็แบบมีแบบอารมณ์แบบซึมเศร้าก็มีเพราะว่าอากาศอีกอะไรอย่างเงี้ยมันเลยรู้สึกว่าแบบก็เป็นปีที่แบบก็ก็อึมครึมอะ Grey มากอะไรแต่ว่า
นั่นแหละแต่จริงเออหมายถึงว่าแต่ว่าเรื่องอะไรแบบเนี้ยมันเลยทำให้แบบว่าทางพวกเราสามแบบเป็นคนจริงจังเรื่องที่พักประมาณหนึ่งอืซึ่งอะมสักหน่อยหนึ่งแล้วกันในเมื่อแบบหวานแตะมาแล้วก็เดี๋ยวเผื่อว่าเดี๋ยวน้องหลายๆคนอาจจะแบบโอ้โฮอย่างงี้ Student Accom แบบแย่มากเลยหรือเปล่าอืขนาดนั้นหรือเปล่ามๆๆๆๆ อะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบคือเรามองว่ามันอยู่ที่ว่าเดี๋ยวเนี้ยคือ Student Accom มันก็มีเป็นสตูดิโอที่แบบว่าก็ส่วนอืตัวมอาจจะมีพื้นที่ที่มันแบบใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งอะไรอย่างงี้ใช่เปล่าแล้วก็เราอะอยากจะให้เด็กๆเวลาเขาดูที่พักอะไรอย่างเงี้ยอาจจะลองดูว่าแบบ criteria 1 2 3 4อะดูว่าแบบอะไรที่มันเป็นแบบ priority ของเขาอะไรอย่างเงี้ยบางคนเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่ mind ที่จะแบบอยู่ห้องเล็กหน่อยแต่ว่าไม่อยากตื่นเช้าเพราะว่า อืถ้าอยู่ ม Student Accom อย่างเงี้ยมันก็อาจจะมีความสะดวกสบายอย่างอื่นอย่างเช่นแบบใกล้มหาลัยหรือว่ารวมบิลมาให้เราไม่ต้องแบบไปจัดการอะไรตรงนี้อะไรเงี้ยมันก็แล้วแต่แล้วแต่แบบความแบบจัด prioritize ของคนอะเราว่าใช่ประมาณนั้นแต่ว่าเหมือนเราอะพอเราอยู่มาแล้วอะเรารู้สึกว่าจริงๆอะอันเนี้ยมันไม่ได้ตอบโจทย์เราเพราะว่าถ้าเกิดเราไปอยู่แบบข้างนอกแล้วอาจจะไกลออกมาหน่อยหนึ่งเดินทาง จากเดินถ้าเกิดอยู่ Student อันเก่าก็คืออาจจะเดินแค่2นาทีแต่ว่าถ้าเกิดอืไปหาที่มอื่นมันอาจจะแบบเดินทางแค่10นาทีมันก็ไม่ได้ต่างกันมากอะไรอย่างงี้ก็ได้แล้วก็แบบจ่ายถูกกว่าได้พื้นที่เยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะตอบโจทย์เรามากกว่าหลังจากที่เราไปอยู่ Student แล้วนะก็คือพออยู่ Student Accom หลังจากนั้นน่ะเราก็ได้อยู่อังกฤษต่อแบบเราได้ทำงานอยู่ที่อังกฤษต่อเราไม่เอา Student Accom แล้วแล้วเราก็แบบไปเลือกแบบไปอยู่แบบอะพาร์ตเมนต์อะไรอย่างเงี้ยอืใช่ม โอเคได้อืค่ะมงั้นก็น่าจะเป็นเรื่องราวประมาณนี้เดี๋ยวก่อนที่จะชวนหวานคุยต่ออีกสักนิดหนึ่งไดเดี๋ยว้เราเป็นแบบเปิดเป็น Q&A เลยแล้วกันก็คือเดี๋ยวถ้าระหว่างนี้มีน้องคนไหนแบบว่าอยากถามเข้ามานะคะเรื่องแบบเรื่องประสบการณ์เรื่องของการแบบอืจ่ายเงินมแพงแต่ว่าต้องเดินตะแคงเข้าห้องอะไรอย่างเงี้ยอืมีคำถามมอะไรอยากถามพี่หวานก็พิมพ์เข้ามาได้เดี๋ยวเราเปิดแบบให้แบบ Q&A เข้ามาถามได้เลย ทีเนี้ยคืองั้นสรุปนิดหนึ่งคือพ็อยนต์ของความ suffer ของหวานอะอืมันคือม1คือแบบจ่ายเงินแพงแต่ว่าเอดันอต้องมาแบบเดินตะแคงเข้าห้องเออแล้วยังไม่พอใช่ก็คือมันเล็กใช่พื้นที่มันน้อยมันเล็กแล้วมัน compact มากๆแล้วก็ไม่มีครัวด้วยมันก็คือเข้าไปปุ๊บเจอเตียงเจออะไรอย่างงี้เลยใช่ไหมอืมเตียงห้องใช่น้ำมีโต๊ะไหมมีโต๊ะไหมมีโต๊ะนิดเดียวแบบออกมานิดหนึ่งแล้วก็ให้เรานั่งนิดหน่อยเออนิดเดีอ๋อยวเล็กๆเล็กๆเลยแล้วก็ของเราอะเราว่าเราก็ไม่ได้เป็นคนซื้อของเยอะนะแต่คือแบบกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าแบบกระเป๋าใบใหญ่2อันตั้งไว้แล้วก็มีของกระจุกกระจิกนิดหน่อยคือมันเต็มอะแล้วแบบแล้วแบบคือมันอึดอัดอะใช่อืมอืโอเคมงั้นก็ประมาณนี้ดูว่าตัวเองเป็นแบบคาแรกเตอร์แบบไหนเพราะอย่างของหวานก็คือจ่ายเงินแพงแล้วก็ได้ห้องเล็กแล้วเป็นห้อง ensuite อีกอืมซึ่งแชร์ครัวอีกแล้วอืก็มไม่มีส่วนกลางอีกที่หนักเออเพราะว่าจริงๆแล้วเราไม่มีส่วนกลางใช่ไหมเพราะจริงๆแล้วความเบเนฟิตของการอยู่ Student Accom อะส่วนหนึ่งมันคือส่วนกลางใช่แต่ของอืเราไม่มมีมันอาจจะเป็ซึ่ง นของมหาลัยด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออ๋ออเพราะฉะนั้นอันนี้ก็อะฝากน้องๆแบบดูแลตัวเองในเรื่องของคอนดิชันต่างๆพวกนี้ให้ดีแล้วก็คุยกับตัวเองดีๆเนาะแบบดูรายละเอียดตรงเนี้ยให้ดีอืโอเคมน่าจะประมาณนี้มีคำถาม Q&A ไหมคะเดี๋ยวจะรอกันอีกสักนิดหนึ่งระหว่างนี้อืมระหว่างรอแบบเผื่อว่ามีใครยังแบบเพราะว่าบางทีโปรแกรมแบบมันจะ lag นิดหนึ่งเนาะก็เดี๋ยวเผื่อแบบเก็บตกเผื่อใครมีคำถาม เอ่อฝากหวานฝากอะไรถึงน้องๆนิดหนึ่งแล้วกันในเรื่องของแบบการหาที่พักหรือว่าการไปใช้ชีวิตอยู่ที่อังกฤษอะไรอย่างเงี้ยอืมก็ถ้าเกิดการหาที่พักอะจริงๆอะเรารู้สึกว่าแบบเหมือนตอนนั้นน่ะเราไม่ได้มีคนมาช่วยแบบให้ความรู้เราในเรื่องของแบบที่พักว่ามันต่างกันยังไงหรือว่าแบบข้อดีข้อเสียอะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งตอนเนี้ยเรารู้สึกว่าเดี๋ยวเนี้ยมันก็จะมีแบบบริการอะไรพวกเนี้ยมาให้น้องๆอะมีแบบทางเลือกอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นหรือว่าบริการของพวกเราเองก็คือ Back Home อะก็คือเราอะรู้สึกว่ามันดีมากๆเพราะว่าการที่มีใครสักคนเป็นที่ปรึกษาให้แล้วก็แบบช่วยดูในเรื่องของแบบข้อมูลต่างๆหรือว่าช่วยในเรื่องการจัดหาที่พักให้อะมันก็เป็นอะไรที่แบบเหมือนทำให้ทุกอย่างมันดูแบบว่าเอ่อเรามีหน้าที่แค่แบบจัดแบบ
เตรียมตัวเรื่องแบบมาอังกฤษ แล้วก็มีคนจัดหาเรื่องที่แบบที่พักให้เราอย่างเงี้ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีอะแล้วก็เป็นสิ่งที่แบบทำให้เราแบบว่าได้มีเวลาในการแบบไปเตรียมตัวอะไรอย่างอื่นอะได้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าจริงๆอะใครที่กำลังจะมาก็คือแบบลองหาผู้ช่วย หรือว่าลองหาแบบคนแบบให้มาดูจัดการเรื่องแบบการหาที่พักอย่างเงี้ยก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ดีนะเราว่าเพราะตอนนั้นน่ะเราต้องแบบหาเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายก็รู้สึกว่าแบบคิดผิดที่แบบเราไปเอาซื้อ Danacomm อืณตอนนั้นม น่ะใช่โอเค ได้ค่ะ ขอบคุณหวานมากๆเลย เดี๋ยวเราดูโอ้ขอบคุณมากเลมียค่ะนี่มีคำถามมาค่ะ พี่พี่คิดว่า Student.com ที่พี่อยู่มีข้อดีอื่นนอกจากใกล้ไหมคะ ดู suffer มากจริงๆค่ะ อ๋อ เอ๊ยดีมีค่ะ ข้อดีอื่นออกจากอื้อฮือเอาจริงไม่มีพลอยรู้เปล่ามันตอนนั้นน่ะมีแค่ Co-op เล็กๆที่เป็นซูเปอร์มาร์เกตอยู่ใกล้อืๆอันเดียวเลยม แล้วก็อย่างอื่นคือแบบมัน out of nowhere เลยอะแบบไม่มีอะแบบรู้สึกว่าแบบข้อดีคือแบบใกล้อย่างเดียวเลยอะค่ะใช่แต่ว่าอย่างอื่นตอนนั้นก็คือแบบหาไม่ได้รู้สึกว่าแบบไม่มีเอออืม โอเค มีอีกหนึ่งคำถามค่ะ ตรึ๊บ อะไปคนเดียวควรไปเมืองไหนดีคะแบบที่เดินทางง่ายๆคนน่ารักอะมีไหมคะไปคนเดียวนี่คือแบบอ๋อเหมือนถ้าไปเที่ยวเมืองอะไรเงี้ยเหรอเอ่อจริงๆเราเพิ่งไป Brighton มาจริงๆก็อืมถ้าเกิดเดินทางจากลอนดอนก็ไม่น่าจะไกลมากแบบสักชั่วโมง2ชั่วโมงนั่งเทรนไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นเมืองที่แบบสวยคนก็แบบชิลเพราะมันอยู่ตรงแบบชายหาดแล้วไปช่วงนี้คืออากาศกำลังดีมากทุกคนแบบชิลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าแบบไม่ได้แบบไม่ได้น่ากลัวมากเพราะว่ามันเป็นเมืองท่องเที่ยวอะในความรู้สึกอะ ก็จริงๆอันนี้ก็ดีหรือว่าอีกอันหนึ่งก็คือบาร์ที่เราไปอะบาร์อันนั้นก็แบบชอบมากเพราะว่าอาจจะเป็นแบบมีญาติอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยอบอุ่นอืเนาะมใช่แปะไว้ค่ะน้องบอกไปไว้เรียนค่ะโอ้โฮถ้าไปสมมุติว่าเรียนเหรอถ้าไปเรียนแล้วแบบเมืองสักเมืองหนึ่ง pop up ขึ้นมาอย่างเงี้ยเหรอก็อาจจะ2เมืองเนี้ย Brighton Bath สำหรับเราเหมือนกันเพราะว่ามันเดินอืม ทางไม่ไกลจากลอนดอนเอออืมก็จริงใช่แต่ว่านอกเหนือจากนี้ก็อาจจะฝากน้องอภิสดานะคะดูด้วยว่าในมูดของแบบเนี้ยอาจจะดูมหาลัยคู่กันไปด้วยแต่ใชถามว่าถ้า่สมมุติว่าเมืองอะอาจจะเลือกเมืองมาแล้วมาถามพวกพี่กันอีกทีหนึ่งก็ได้นะเอออย่างงั้นอาจใช่จะตอบง่ายกว่าเพราะว่าถ้าสมมุติว่าจิ้มเมืองจากแบบ UK เลยมันอาจจะกว้างอืมากเนาะม โอเคอีกคำถามหนึ่งถ้าอยากได้ห้องสตูดิโอไม่แพงมากควรอยู่โซนไหนดีคะอ๋อนี่ก็จริงๆอะถ้าโซน2ก็มีที่สตูดิโอที่ไม่แพงแต่ว่าคำว่าแพงอะมันสำหรับแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันเนาะใช่ไหมทีเนี้ยก็ลองไปดูก่อนว่าแบบแพงของหนูอะมันประมาณเท่าไรหรืออันไหนที่เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ย minimum บัดเจตเราเท่าไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะต้องลองดูเพราะแต่ละคน define คำว่าแพงไม่เหมือนกันแต่ว่าถ้าเป็นอืโซนม 1อย่างเงี้ยสตูดิโออะมันก็จะราคาสูงกว่าโซนอื่นๆอยู่แล้วเอออืมโอเคค่ะได้อันนี้ตอบคำถามน้องแพทไหมน้องแพทลองดู1คือดูว่าคำว่าไม่แพงของหนูอะอยู่ที่ราคาเท่าไรอืมเนาะแล้วก็อาจจะดูอีกอย่างหนึ่งคือพี่ว่าลองดูแบบมหาลัยด้วยหมายถึงว่าจากมหาลัยอะมหาลัยเราอยู่ตรงไหนมันจะมีแบบ East West อะไรแบบเนี้ยเนาะมันอืมีแบบหมลายส่วนซึ่งมันสามารถจะแบบเริ่มจุดจากมหาลัยหนูอะแล้วก็ขยายออกมาได้ซึ่งอย่างตรงเนี้ยก็สามารถแบบทักมาถามพี่วาหรือทักมาถามแบบทางพี่ๆแบ็กคอมได้ว่าโอเคถ้ามหาลัยหนูอยู่ตรงนี้แล้วหนู define คำว่าไม่แพงหนูได้แล้วว่าราคาประมาณเท่าไรอะอืมันมพอที่จะอยู่ตรงไหนได้บ้างหรือว่าอืหนูสามมารถแบบเดินทางยังไงได้บ้างแต่ว่าจอืริงๆถ้ามแนะนำก็โซน1โซน2อะยังไงอืมันก็มีตัวมเลือกอยู่แล้วในเชิงของสตูใชดิโอที่ราคา่ไม่แพงมากเพียงแต่ว่าหนูอาจจะต้องแบบลดหลั่นไหมในเชิงของแบบว่าคอนดิชันเช่นแบบใชไมค์เก่า่สตูดิโอกว้างใช่แค่ไหนๆอะไรอย่างเงี้ยอืมๆใช่คืออืม แบบมันก็อยู่ที่ว่าเราจะแบบเอาอะไรเป็น priority อะ1 2 3
โอเค ได้ค่ะ งั้นประมาณนี้พอหอมปากหอมคอ ได้ตอบค่คำถาะ มกันไหมเอ่ย? มีน้องอภิสดา น้องบิว หรืออะไรสักอย่างนะ บอกว่าแบบขอบคุณมาก ๆ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนเหมือนกัน วันนี้ก็ อ่า น้องแพท ขอบคุณค่ะ ขอบคุน้องแพณคท่สามารถ ะ ตามดู Stopper ซีรีส์ ซีรีส์อื่น ๆ ได้นะคะ หรือว่าน้อง ๆ คนอื่น ๆ นะคะ ก็อืเป็นม แบบซีรีส์แบบกรุบกริบขำ ๆ ประมาณสัก 15 นาที อืที่เราจะม มาแบบพูดคุยกันเนาะ อุ๊ย โอ๊ย คนขโออ๊บคุณเต็มย เลยนะคะ ดีจขอบัคุณข้อง มูลเป็นประโยชน์มาก ๆ สนุกมาก ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ ขอบคุณน้อง ๆ ทุกคนด้วย อืม แล้วก็ ยังไงฝากติดตามนะคะ เป็น Stopper ซีรีส์ โอเค อืม เดี๋ยว โอเค ทีมงานเอาขึ้น ก็วันนี้เป็น EP แรกที่เราชวนพี่หวานมาคุยเล่นกัน แบบจ่ายเงินแพง แต่ว่า เดินตะแคะเข้าห้อง แล้วก็อย่างที่เมื่อกี้มีน้องทักมาถามนะคะ ก็ น่าสงสารพี่หวานนิดหนึ่งตรงที่ว่าไม่มีข้อดีเลยนะคะในเสออ ิ่งที่ จริง นางเลือกไปนะคะ อันนี้เเป็นสิ่งที่ออ น่าสงสารจริง ๆ ปกติแล้วมันจะต้องมีข้อดีแทรกอยู่บ้างนะคเอะ อ โออืเค อันม นี้เป็น อันนี้เป็นความ suffer ของพี่หวานที่น่าสงสารจริง อืม ๆ โอเค ขอบคุณหวานมาก ๆ นะคะ แล้วก็ ยินดีมากค่ะ ฝากน้อง ๆ ทุกคนด้วยนะคะ นี่ก็เป็นพี่หวานของเรานะคะ ยังไงถ้าใครคุยก็สามารถแบบคุยกับพี่หวานได้เลย พี่หวานน่ารัก แล้วก็ดูแลดีนะคะ อืม โอเค ขอบคุณคขอบคุณ่หวะ านมาก ๆ เลยค่ะ ค่ะ บ๊ายบขอบาคุณนะคะ บ๊ายบย าค่ะ แล้วย ก็ส่วนน้อง ๆ คนอื่น ๆ อย่าเพิ่งไปนะคะ เพราะว่าเรามีต่อนะคะใน EP ที่ 2 เดี๋ยวจะแบบนี่ EP ที่ 2 นะคะ สัปดาห์หน้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาเจอกับพี่มิ้ง พี่มิ้งก็เป็น 1 ใน Alumni ที่จะมาแชร์ประสบการณ์ว่า อุ๊ย EP 2 คือแบบเสียงปริศนาตอนตี 3 อะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเสียงปริศนานี้จะแบบ เป็นเสียงปริศนาของอะไรที่เกิดขึ้น และแถมเกิดขึ้นตอนตี 3 ด้วย ถ้าอยากรู้นะคะ ฝากติดตาม EP ที่ 2 เสียงปริศนาตอนตี 3 ได้กับพี่มิ้งนะคะ ในอาทิตย์หน้า วันจันทร์ที่ 11 ตอน 1 ทุ่มตรงนะคะ แล้วก็จะมาเจอกันแบบสั้น ๆ ประมาณ 15 นาที 20 นาทีแบบนี้นะคะ ก็ขอบคุณน้อง ๆ ทุกคนที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ ถ้ามีใครอยากตามดูหรือว่าติดตาม Black-Comp ต่อไปนะคะ อุ๊ย ขอบคุณน้องแพทค่ะ เตรียมฟัง แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเสียงตอนตี 3 คืออะไรนะคะ ก็โอเค ระหว่างนี้ก็ติดตามพี่ ๆ Black-Comp ได้นะคะ จะมีช่องทางที่เป็นเฟซบุ๊กเพจนะคะ Black-Comp UK Accommodation Service นะคะ หรือว่ายูทูบ Black-Comp UK Accommodation นะคะ แล้วก็ สามารถแอดไลน์มาคุยกันได้ @Black-Comp UK อันนี้ก็จะมีพี่ ๆ คอยตอบทั้งทีมที่ไทย แล้วก็ทีมที่อังกฤษนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลย แล้วก็ไปอ่านข้อมูลต่าง ๆ ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ที่มีประโยชน์ หรือว่าเซอร์วิซ หรือว่าบริการ หรือข้อมูลอื่น ๆ ฟีดแบ็กต่าง ๆ ของลูกค้าได้ที่ www.blackcomp.co.uk นะคะ ก็ อย่าลืมนะคะ กดฟอลโลว์ กด See First กด Subscribe หรือกดไลก์ กดแชร์อันนี้ได้นะคะ ถ้าเป็นประโยชน์ก็มีทั้งในเฟซบุ๊กแล้วก็ในยูทูบเลยนะคะ ก็ขอบคุณน้อง ๆ ทุกคนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันอาทิตย์หน้าค่ะ บ๊ายบาย